อย่างแรกเลยคือเราเป็นเจ้าของบริษัทเราเป็น CEO เราจำเป็นต้องแข็งแรงที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนในบริษัทของเราเนี่ยตื่นตระหนกหรือว่าไม่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความมั่นคงหรือว่าหวั่นไหวในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตเนาะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่พลอยจะมาแชร์เรื่องที่ทันเหตุการณ์ที่สุดเลยในตอนนี้นะคะก็คือวิกฤตโควิดครั้งนี้เนาะพลอยต้องบอกก่อนเลยนะคะออกตัวก่อนเลยว่าธุรกิจของพลอยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะจากวิกฤตครั้งนี้เนาะแล้วก็พลอยก็เชื่อมากๆว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ทำธุรกิจแม้กระทั่งพนักงานเงินเดือนนะคะหรือว่าคนที่ต้องทำงานเพื่อใช้เงินไปวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งพลอยเข้าใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยพลอยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าพลอยมองปัญหานี้ยังไงเนาะแล้วก็เราแก้มันยังไงเผชิญหน้ากับมันยังไงนะคะพลอยต้องขอบอกก่อนเลยว่าพลอยเพิ่งทำธุรกิจมาประมาณไม่ถึง2 ปีเนาะก็คือปีครึ่งนิดๆนะคะก็คือพลอยยังไม่เคยเจอวิกฤตอื่นๆที่เคยเจอในรุ่นของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าก่อนหน้านั้นมานะคะพลอยก็เลยไม่รู้ว่าวิกฤตครั้งนี้มันร้ายแรงมากน้อยขนาดไหนเนาะซึ่งพลอยมาเจอแล้วก็คือเป็นวิกฤตครั้งนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วมันก็คือเป็นการประเมินวิกฤตในสถานการณ์ที่พลอยเจอตอนนี้เนาะแล้วก็ต้องแก้เป็นครั้งแรกนะคะพลอยจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะคือทุกคนไม่มีใครเตรียมตัวไม่มีใครพร้อมรับมือกับพวกสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันขนาดนี้เนาะคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนกลุ่มเดียวแล้วอะวิกฤตโควิดเนี้ยค่ะมันเกิดทั้งโลกเลยแบบทั้งประเทศเราแบบทุกๆอย่างเลยแล้วมันก็คือทุกคนในประเทศต้องพึ่งพากันหมดอยู่แล้วนะคะทั้งเรื่องนโยบายของรัฐเรื่องสิ่งที่เราสามารถทำได้เรื่องที่เราต้องดูแลเลี้ยงดูคนในครอบครัวของเราเนาะอย่างแรกเลยพลอยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก่อนนะคะอยากให้กำลังใจทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้นะคะเชื่อมั่นมากๆว่าหลังจากเนี้ยถ้าทุกคนสามารถผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีแล้วอะค่ะมันจะต้องทำให้เราแบบแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถคิดอะไรได้กว้างขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นในชีวิตของแต่ละคนเนาะโอเคค่ะมาดูวิธีในการที่พลอยจัดการเกิดวิกฤตครั้งนี้ก่อนนะคะอย่างแรกเลยทุกครั้งเลยคือพลอยจะบอกว่าพลอยให้ความสำคัญเรื่องคนมากพลอยก็เลยเรียกประชุมเลยนะคะสำหรับคนในบริษัทพลอยก็คือเป็นประชุมออนไลน์เนี่ยแหละอย่างแรกเลยคือเราเป็นเจ้าของบริษัทเราเป็น CEO เราจำเป็นต้องแข็งแรงที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนในบริษัทของเราเนี่ยตื่นตระหนกหรือว่าไม่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความมั่นคงหรือว่าหวั่นไหวในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตเนาะเราก็เลยจะสื่อสารกันตรงๆนะคะว่าตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างให้ทุกคนดูแลตัวเองยังไงบ้างแล้วก็สถานการณ์ของบริษัทเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อยากได้รับความร่วมมือจากทุกคนอย่างไรบ้างคือพลอยสื่อสารตรงๆเลยนะว่าบริษัทของเราเกิดอะไรขึ้นเพื่อให้เขาได้สามารถรับรู้แล้วก็เตรียมตัวเองได้ทันแต่สิ่งที่พลอยให้ความสำคัญมากๆเลยคือพลอยจะบอกทุกคนเลยว่าพลอยจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะรักษาพวกเราทุกคนไว้แล้วก็เดินต่อไปด้วยกันเนาะทุกคนลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะทุกคนแบบต้องช่วยกันร่วมมือกันนะคะเพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปได้เนาะแต่อย่างแรกเลยพลอยเชื่อว่าขวัญและกำลังใจของคนในบริษัทของพลอยสำคัญคือพลอยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความรู้สึกของเขาแบบนี้นะคะพลอยก็เลยเรียกประชุมนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาความรู้สึกของตัวเองให้ดีที่สุดในการที่จะทำงานแล้วก็เผชิญหน้าต่อไปนะคะอย่างที่2เลยเนี่ยสิ่งที่พลอยทำก็คือพลอยประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะว่าตอนนี้มันเป็นแบบไหนและด้วยอัตราที่เกิดขึ้นแบบนี้ในอนาคตอันใกล้อัน3 เดือน 6 เดือนมันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งพลอยบอกเลยว่ามันจะไม่สามารถประเมินได้แม่นยำนะสิ่งที่พลอยประเมินได้ดีที่สุดคือตอนนี้หรือภายในรอบอาทิตย์นี้คือตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เลยอะค่ะคือพลอยอยากให้ทุกคนประเมินสถานการณ์แบบเป็นอาทิตย์เป็นวันไปเลยนะคะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะว่าเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนด้วยสภาวะแบบนี้คือเราประเมินไว้ก่อนแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่3เนี่ยตอนนี้คือเรื่องยอดขายอะไรเงี้ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว
แล้วนะคะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ cash flow นะคะคือทำยังไงก็ได้นะคะให้บริษัทมี cash flow ให้เยอะที่สุดนะคะก็คือเราต้องดูแล้วว่าสินค้าตัวไหนเราสามารถขายออกไปจากบริษัทได้บ้างเพื่อที่จะนำเงินมาก่อนเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเราอยากจะรักษาทุกคนไว้รักษาบริษัทไว้อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของพลอยเนาะพลอยอาจจะดูมีความขัดแย้งกับคนทำธุรกิจอื่นๆแต่ว่าสิ่งที่พลอยให้ความสำคัญตอนนี้คือพลอยเชื่อเรื่องขวัญและกำลังใจของคนของพลอยเพราะว่าเขาจะต้องผลักดันแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกันในสถานการณ์แบบนี้นะคะพลอยก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีเงินในบริษัทเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ดูว่าเราจะจัดการกับเงินตรงไหนได้บ้างซึ่งตอนนี้พลอยบอกเลยว่าพลอยสามารถยอมที่จะลดเงินตัวเองได้เนาะในสถานการณ์นี้พลอยแทบไม่รับเงินเดือนเลยนะคะตอนนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีก่อนเนาะก็คือเราต้องรักษาแบบว่าคนของเราก่อนเพราะเรารู้ว่าเขาทำงานกับเราคือเขาไม่ได้มีทางเลือกอื่นเช่นคิดเพื่อที่จะทำธุรกิจตัวอื่นหรืออะไรเงี้ยแต่พลอยเป็นคนที่มีโอกาสตรงนี้นะคะคือพลอยก็เลยต้องแลกกับตรงนี้ไว้ก่อนนะคะตอนนี้สถานการณ์คือจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ขายทรัพย์สินอะไรได้บ้างที่เราจะสามารถทำให้ของเราอยู่ได้ในระยะยาวเนาะเพราะพลอยไม่แน่ใจเลยว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไปต่ออีกนานแค่ไหนนะคะแล้วก็เรื่องที่4เลยอันเนี้ยคือเราต้องดูโครงสร้างของบริษัทเราตัวเนี้ยพลอยอยากจะให้ทุกคนพยายามมองโอกาสว่าในสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเป็นบริษัทก็ได้นะคะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยที่จะสามารถทำธุรกิจอะไรเพิ่มขึ้นได้บ้างในจังหวะนี้นะคะซึ่งพลอยจะบอกเลยว่าของพลอยเนี่ยพลอยก็คือมองเพิ่มเลยนะคะว่าพลอยอยากจะทำยังไงให้เงินเข้ามาในบริษัทพลอยเยอะที่สุดเราอาจจะไม่ได้ต้องการกำไรเยอะมากในจังหวะแบบนี้เนาะแต่เราต้องการเงินสดนะคะเพื่อที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงบริษัทให้ไปรอดก่อนในจังหวะนี้นะคะก็คือพยายามทำอะไรก็ตามเพื่อให้เราได้เงินสดพลอยก็มองหาโอกาสทางธุรกิจอื่นๆนะคะว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างในทรัพยากรที่เรามีเนาะพลอยก็มาดูเลยว่าคนของพลอยเป็นใครบ้างทำอะไรได้บ้างก็คือใช้ทรัพยากรจากตรงนั้นแล้วก็อาศัยคอนเนคชันบางอย่างของพลอยนะคะที่สามารถติดต่อกับตรงนี้ได้เพื่อที่จะขายผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้ซึ่งของพลอยเนี่ยพลอยจะเก่งเรื่องการออกแบบเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องคนที่พลอยเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องคอนเนคชันต่างๆของพลอยนะคะทำให้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากเนาะพลอยก็ได้ออกธุรกิจมา2ตัวในจังหวะแบบนี้เนาะแต่ว่าพลอยจะไม่เล่าในคลิปนี้นะคะเพราะว่าพลอยไม่ได้อยากจะมาขายของพลอยแค่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าพลอยทำยังไงบ้างในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนาะคือพยายามมองหาโอกาสนะคะทุกคนมองหาว่าเราทำอะไรได้บ้างลงทุนให้น้อยที่สุดลงเงินให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็พยายามดูว่าเรามีอะไรบ้างที่จะต่อยอดได้ในจังหวะแบบนี้เนาะอันที่5พลอยบอกไว้ก่อนแบบว่าเผื่อไว้นะคะสำหรับกลุ่มบริษัทไหนหรือว่าคนไหนนะคะที่เป็นหนี้หรือว่ากู้เงินมานะคะตอนนี้ให้รีบติดต่อสถาบันทางการเงินเลยนะคะเพื่อต่อรองเพราะว่าพลอยว่าในจังหวะแบบนี้คือเขาจะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เราจะสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อให้เราสามารถอยู่ต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งให้มันยาวที่สุดในจังหวะแบบนี้นะคะตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือรีบประเมินทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์แบบนี้เนาะแล้วก็ทำตามไล่ลิสต์ที่พลอยบอกไปนะคะมันอาจจะช่วยได้บ้างในส่วนหนึ่งนะคะที่พลอยสามารถแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังว่าในเหตุการณ์แบบนี้พลอยทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็พลอยอยากจะบอกเลยข้อสุดท้ายในสถานการณ์แบบนี้นะคะพลอยจะเห็นทั้งแบบเพื่อนแท้แล้วก็ผู้ค้าที่ไม่ได้เห็นอกเห็นใจเราวันนี้พลอยบอกเลยนะว่าพลอยเจอนะคะแล้วก็ผู้ค้าที่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพื่อนที่ดูแลกันและกันพนักงานที่รักเรานะคะคือเหตุการณ์นี้มันทำให้พลอยเห็นอะไรแบบเยอะมากแล้วก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นภายในเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คือพลอยอยากจะให้ทุกคนพยายามมองเหตุการณ์ตรงนี้ให้มันบวกแต่พลอยจะบอกว่าปกติความบวกของพลอยมันจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพลอยจะไม่บวกแบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์อะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันต้องอยู่บนแบบพื้นฐานของความเป็นจริงแต่พยายามมองโอกาสและความเป็นไปได้เนาะอันนี้คือสิ่งที่พลอยแบบทำอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็พลอยขอส่วนตัวละกันพลอยก็อยากจะขอบคุณช่วงเวลานี้ละกันนะคะที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนอยากให้ทุกคนลองคิดว่าปกติค่ะตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาเราจะมีช่วงปิดเทอมตลอดถูกไหมคะตอนที่เราเรียนหนังสือเนาะแต่ว่าตอนที่เรามาทำงานแล้วเนี่ยมันรันชีวิตมันไปต่อเรื่อยๆจนทำให้เราลืมคิดทำให้เราลืมหยุดอยู่กับตัวเองนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะทำให้เราแบบไม่มีจังหวะในการที่จะมาดูว่าเราจะปรับปรุงอะไรผลงานของเราหรือว่าจังหวะที่ทำให้เราอยู่นิ่งๆจังหวะเนี้ยจริงๆการที่พลอยกักตัวหรือว่าไม่ได้ออกไปเจอผู้คนเยอะแยะในจังหวะนี้นะคะมันทำให้พลอยได้คิดอะไรหลายอย่างแบบเยอะมากเลยมันเหมือนเป็นการปิดเทอมของพลอยเลยซึ่งพลอยก็ทำหลายอย่างในช่วงนี้นะคะที่เป็นแบบการอยู่กับตัวเองดูแลรักษากายใจของตัว
ตัวเองนะคะก็คืออยากให้ทุกคนใช้โมเมนต์ตรงนี้ให้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวเองนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็อยากให้กำลังใจทุกคนจริงๆเนาะแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย